ในยุคสมัยที่คนเรามักเรียกร้องและยกย่องการเปลี่ยนแปลงที่ดูยิ่งใหญ่และดูสำคัญกับชีวิตกลับมีปรัชญาอันแยบยลแต่ทรงพลังอย่างเหลือเชื่อที่ค่อยๆเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนมามากมายหลายทศวรรษนั่นคือไคเซ็นเป็นแนวคิดที่มาจากประเทศญี่ปุ่นครับซึ่งแปลว่าการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นคือศิลปะในการสร้างการปรับปรุงสิ่งเล็กๆน้อยๆอย่างต่อเนื่องซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่ยิ่งใหญ่ได้ไคเซ็นคือศิลปะแห่งการสร้างสรรค์เป็นมรดกแห่งความเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องแต่ละก้าวของการเปลี่ยนแปลงที่ดูเหมือนจะเป็นสิ่งเล็กน้อยเท่านั้นสุดท้ายแล้วจะกลายเป็นผลงานชิ้นเอกในชีวิตของคุณครับวันนี้เราเลยจะมาพูดถึงแนวคิดของไคเซ็นว่าจะมาช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้ยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆหลายคนที่ทำงานในบริษัทที่เป็นการร่วมทุนจากประเทศญี่ปุ่นน่าจะได้ยินหรือคุ้นๆกับคำว่าไคเซ็นหรือ5 สมากันบ้างนะครับวันนี้ผมเลยเอาเนื้อหานี้มาเล่าสู่กันฟังครับว่าหากเป็นมุมของการพัฒนาชีวิตส่วนบุคคลเนี่ยไคเซ็นจะเข้ามาช่วยเรายังไงได้บ้างโดยเนื้อหาวันนี้ผมขอแบ่งออกเป็น3 ส่วนนะครับโดยเรามาเริ่มส่วนแรกกันครับคือพลังของก้าวเล็กๆในยุคสมัยที่คนมักเรียกร้องการเปลี่ยนแปลงที่ต้องยิ่งใหญ่ต้องดูสำคัญและมี impact มากๆเรามักหลงลืมพลังของก้าวเล็กๆก้าวเล็กๆเหล่านั้นอาจดูไม่สำคัญแต่หากเราทำมันอย่างต่อเนื่องก็จะสามารถนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ได้เรามาไล่เรียงกันเป็นข้อๆถึงความสำคัญของก้าวเล็กๆในแนวคิดแบบไคเซ็นกันดูนะครับข้อแรกครับความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความเข้มข้นไคเซ็นมักสอนเราว่าความสม่ำเสมอนั้นสำคัญกว่าความเข้มข้นเสมอแทนที่จะมุ่งมั่นทำการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งเดียวเราควรมุ่งเน้นไปที่การปรับปรุงเล็กๆน้อยๆอย่างต่อเนื่องเพราะไม่ว่าเราต้องการเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาชีพสุขภาพหรือชีวิตส่วนตัวการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆก็สามารถนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่น่าทึ่งได้เสมอข้อ2ครับสร้างแรงผลักดันไคเซ็นคือการจุดประกายการเปลี่ยนแปลงทุกครั้งที่เราทำสิ่งเล็กๆน้อยๆคือเรากำลังเติมเชื้อไฟให้ศักยภาพของเราการกระทำเล็กๆน้อยๆเหล่านี้จะรวมตัวกันเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ที่จะขับเคลื่อนเราไปข้างหน้าเสมอครับ 3. ขจัดความกลัวความล้มเหลวมักทำให้เราไม่กล้าลงมือทำสิ่งต่างๆไคเซ็นเข้ามาช่วยขจัดความกลัวเหล่านี้ออกไปเพราะมันไม่ต้องการความมุ่งมั่นที่ยิ่งใหญ่อะไรมากมายใครๆก็สามารถทำสิ่งเล็กๆน้อยๆได้สิ่งนี้ช่วยลดความรู้สึกกลัวที่จะล้มเหลวลงได้ครับตัวอย่างของพลังของก้าวเล็กๆลองนึกถึงนักวิ่งคนหนึ่งที่อยากวิ่งมาราธอนเขาอาจเริ่มจากการวิ่งวันละ5 กิโลเมตรทุกวันหลังจากทำสิ่งนี้เป็นเวลาหลายเดือนเขาก็จะสามารถวิ่งมาราธอนได้สำเร็จอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับอยากให้ลองนึกถึงคนที่กำลังอยากลดน้ำหนักเขาอาจจะเริ่มจากการลดอาหารเพียง200 แคลอรี่ต่อวันหลังจากทำสิ่งนี้เป็นเวลาหลายเดือนเขาก็จะสามารถลดน้ำหนักได้หลายกิโลกรัมจนมีรูปร่างและสุขภาพที่น่าพึงพอใจได้และตัวอย่างสุดท้ายเช่นคนที่อยากเรียนรู้ภาษาใหม่เขาอาจจะเริ่มจากการท่องศัพท์เพียง10 คำต่อวันก็ได้หลังจากทำสิ่งนี้เป็นเวลาหลายเดือนเขาอาจจะสามารถสื่อสารด้วยภาษาใหม่ได้อย่างเชี่ยวชาญสรุปนะครับพลังของก้าวเล็กๆนั้นยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิดครับเราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้เพียงแค่เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆน้อยๆและลงมือทำมันอย่างสม่ำเสมอเท่านั้นหัวข้อที่2นะครับไคเซ็นในชีวิตประจำวันเราลองมาปรับใช้แนวคิดแบบไคเซ็นในชีวิตประจำวันกันดูนะครับว่าในแง่มุมต่างๆเราจะประยุกต์ใช้ไคเซ็นได้อย่างไรบ้างเรามาลองดูที่เรื่องแรกกันนะครับการดูแลสุขภาพและความฟิตแทนที่เราจะตั้งเป้าหมายลดน้ำหนักครั้งใหญ่ๆลองเริ่มจากแค่การออกกำลังกายเพียงวันละ5 นาทีแล้วค่อยๆเพิ่มเวลาและความเข้มข้นขึ้นทีละเล็กทีละน้อยแล้วหมั่นทดสอบความแข็งแรงของเราดูครับจะพบว่าเราแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมแน่นอนเมื่อเวลาผ่านไปในด้านการทำงานครับในที่ทำงานไคเซ็นกระตุ้นให้พนักงานพยายามค้นหาวิธีเล็กๆน้อยๆในการทำงานที่ขอแค่ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างต่อเนื่องเมื่อเวลาผ่านไปวิธีนี้สามารถนำไปสู่การปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานและความสำเร็จของบริษัทโดยรวมได้อย่างมากอย่างแน่นอนการเติบโตส่วนบุคคลสำหรับการพัฒนาส่วนบุคคลให้ตั้งเป้าอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองวันละ1 หน้าและเพิ่มจำนวนหน้าที่อ่านทีละเล็กทีละน้อยเมื่อวันเวลาผ่านไปใน1 ปีคุณอาจจะอ่านหนังสือไปได้มากถึงหลาย10 เล่มและได้รับข้อมูลที่มีคุณค่าต่อการพัฒนาชีวิตของตัวเองมากขึ้นหรือในด้านความสัมพันธ์ส่วนตัวก็สามารถนำหลักการไคเซ็นไปใช้ได้นะครับ
โดยการแสดงออกกริยาเล็กๆน้อยๆในเชิงบวกทุกวันไม่ว่าจะเป็นการชมเชยหรือการแสดงความขอบคุณเล็กๆน้อยๆความพยายามเหล่านี้เมื่อรวมกันแล้วจะนำไปสู่ความผูกพันที่แข็งแกร่งและดีต่อใจมากขึ้นแน่นอนครับจากหัวข้อข้างต้นเราลองหาตัวอย่างการใช้ไคเซ็นในชีวิตประจำวันในแต่ละด้านกันดูนะครับเช่นในด้านการทำงานหากเราใช้เวลาในการเช็คอีเมลนานเกินไปให้ลองตั้งค่ากล่องจดหมายของเราให้อัปเดตเฉพาะตอนที่เราเปิดขึ้นมาเท่านั้นจากนั้นก็ตรวจสอบอีเมลของเราเพียงแค่วันละ 2-3 ครั้งก็พอแทนที่จะตรวจสอบทั้งวันหรือเช็คเมลทั้งวันนะครับทางด้านส่วนบุคคลนะครับเช่นหากเราต้องการอ่านหนังสือให้มากขึ้นแต่ไม่มีเวลาให้ลองตั้งเป้าหมายอ่านวันละ1 หน้าก่อนนอนจากนั้นค่อยๆเพิ่มจำนวนหน้าที่อ่านขึ้นทีละน้อยความสัมพันธ์หากเราต้องการกระชับความสัมพันธ์กับเพื่อนหรือคนที่เรารักให้ลองส่งข้อความถึงพวกเขาในตอนเช้าเพื่ออวยพรให้เขามีวันที่ดีหรือทำอาหารเย็นให้คนรักของเราทานสัปดาห์ละ1 ครั้งก็ได้ครับไคเซ็นเป็นแนวคิดที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังที่จะช่วยให้เราปรับปรุงทุกด้านของชีวิตเพียงแค่เริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันแล้วเราลองดูความแตกต่างอย่างมากที่จะเกิดขึ้นในระยะยาวนะครับสุดท้ายครับอย่าลืมแนวคิดไคเซ็นครับแนวคิดไคเซ็นนั้นสามารถสรุปง่ายๆเป็นข้อๆได้ดังนี้ครับคือ 1. เรียนรู้และพัฒนาอย่างต่อเนื่องไคเซ็นส่งเสริมแนวคิดการเรียนรู้และพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยอมรับแนวคิดที่ว่ายังมีพื้นที่สำหรับการเติบโตและการปรับปรุงในทุกด้านของชีวิตของเรา 2. ครับเฉลิมฉลองความคืบหน้าแม้ไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบแทนที่จะตั้งเป้าถึงความสมบูรณ์แบบแต่ให้เราเฉลิมฉลองกับความคืบหน้าของเราแม้แต่จะเป็นก้าวเล็กๆก็ถือเป็นชัยชนะที่ผลักดันให้เราไปข้างหน้าแล้วและสุดท้ายครับยอมรับความอดทนไคเซ็นเตือนเราว่าการเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลาจงอดทนกับตัวเองและเชื่อมั่นในกระบวนการที่เราเลือกตัวอย่างในชีวิตประจำวันนะครับหากเรากำลังพยายามลดน้ำหนักให้เรามุ่งเน้นไปที่การลดน้ำหนักเพียงแค่ 1-2 กิโลต่อสัปดาห์แทนที่จะตั้งเป้าลดน้ำหนัก10 กิโลใน1 เดือนหากเรากำลังเรียนรู้ภาษาใหม่ให้ตั้งเป้าหมายที่จะเรียนรู้คำศัพท์ใหม่5 คำต่อสัปดาห์แทนที่จะตั้งเป้าหมายที่จะพูดได้คล่องใน1 ปีหากเรากำลังพยายามพัฒนาทักษะใหม่ๆให้ตั้งเป้าหมายที่จะฝึกทักษะนั้น30 นาทีต่อวันก็พอแทนที่จะตั้งเป้าหมายที่จะเชี่ยวชาญทักษะนั้นใน1 เดือนและยังมีคำแนะนำเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆอีกสักหน่อยนะครับคือเริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถทำได้อย่างสม่ำเสมอและติดตามความคืบหน้าตลอดกระบวนการครับเพื่อเราจะได้เห็นความก้าวหน้าและเป็นกำลังใจที่ดีและจริงๆแล้วสามารถขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นก็ได้นะครับหากเราต้องการในยุคที่ทุกคนต้องการผลลัพธ์ที่รวดเร็วการคิดแบบไคเซ็นอาจจะดูเป็นเรื่องแปลกแต่จริงๆแล้วมันคือแนวคิดที่ทรงพลังมากครับแนวคิดนี้บอกเราว่าความยิ่งใหญ่ไม่ได้เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในคราวเดียวแต่เกิดจากการปรับปรุงเล็กๆน้อยๆทีละเล็กทีละน้อยเท่านั้นหากเรากำลังมองหาวิธีปรับปรุงชีวิตของเราอยู่การเริ่มต้นด้วยก้าวเล็กๆก้าวแรกในวันนี้อาจเป็นอะไรที่ง่ายเช่นการอ่านหนังสือเล่มหนึ่งการออกกำลังกายเพียงแค่10 นาทีหรือแม้แต่เพียงแค่พูดชมเชยใครสักคนก้าวเล็กๆเหล่านี้อาจจะดูไม่สำคัญในตอนนี้แต่เมื่อเวลาผ่านไปเราจะสามารถสะสมเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ได้ครับดังนั้นอย่ารอช้านะครับที่ก้าวแรกของเราจะเริ่มเลยที่วันนี้และก้าวเล็กๆในวันนี้อาจจะนำพาเราไปสู่อนาคตที่สดใสได้ครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่ได้ในทุกเช้าวันจันทร์พุธศุกร์ที่ช่องพอดแคสต์นิววีระชัยครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ